รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งการกังวลทำสิ่งใหม่เบิร์นเอาท์อิจฉานัดก็เคยเบิร์นเอาท์มาก่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือแค่เริ่มไปเลยเธอเคยว้าไปการตัดสินใจที่ B หรอแล้วรู้ว่ามันผิดเราต้องอยู่นิ่งๆให้เวลาเราได้คุยกับ inner self ความคิดของคนอื่นเราไม่สามารถรับผิดชอบได้ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ฟังสบายนะคะวันนี้ธีมของการพูดคุยเนี่ยจะชวนทุกคนมาออกกำลังกายใจสร้างภูมิคุ้มกันทางใจกันนะคะเพราะเชื่อว่าขนาดเรายังออกกำลังกายเพื่อดูแลหุ่นดูแลร่างกายเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเวลามาออกกำลังกายใจด้วยนะคะแล้วก็พอดแคสต์ธีมออกกำลังกายทางใจเนี่ยเราเคยทำมาแล้ว2 EP นะคะส่วน EP นี้จะเป็น EP ที่3ถ้าเกิดใครอยากไปฟังย้อนหลังของคลิปอื่นๆก็คือสามารถเปิดไปดูได้เลยจริงๆแล้วอินสไปร์ของคลิปนี้ก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนัดเล่น IG แล้วก็เปิด Public ให้คนถามคำถามเข้ามานะคะเราก็เลยได้รับหลายๆคำถามที่คนถามซ้ำๆกันในหัวข้อเนี้ยเยอะมากๆเราก็รู้สึกว่ามันเป็นท็อปิกที่น่าสนใจก็เลยอยากจะดึงมาคุยกันในคลิปนี้นะคะซึ่งหัวข้อหลักๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นคนชอบเปรียบเทียบเราจะทำยังไงให้ไม่เปรียบเทียบดีอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจกับทางที่ตัวเองเลือกไม่รู้ว่าเราเลือกถูกไหมหรือความกังวลในการทำสิ่งใหม่ๆไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆทำยังไงให้ลงมือทำดีหรือแม้แต่เบิร์นเอาท์บ่อยทำยังไงดีรู้สึกไม่มีแรงกายแรงใจจะไปทำอะไรเลยถ้ารู้สึกว่าตอนนี้คนเก่งเยอะมากจนเรารู้สึกอิจฉาต่อกันด้วยรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอจะจัดการความรู้สึกตรงนี้ยังไงดีนี่แหละที่ดึงคำถามเหล่านี้มาตอบเพราะว่ามันจะมีคีย์เวิร์ดหลักๆอย่างเช่นการเปรียบเทียบรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งการกังวลทำสิ่งใหม่คีย์เวิร์ดเบิร์นเอาท์คีย์เวิร์ดอิจฉาซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนัทก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจอะไรแล้วก็ไม่ได้เรียนจบจิตวิทยาอะไรแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีจิตใจที่บึกบึนแข็งแกร่งสามารถก้าวผ่านทุกอย่างได้อะไรเงี้ยไม่เราก็เป็นสาวน้อยใจบางธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ก็ต้องไปเสาะหาเครื่องมือทางใจที่จะช่วยฮีลใจเราได้ดีขึ้นเหมือนกันซึ่งนั้นก็ต้องฝึกอะไรเหล่านี้เรื่อยๆแต่ว่าหลังจากที่เราฝึกเรื่อยๆเรารู้สึกว่าแพทเทิร์นการฝึกแบบนี้มันเวิร์กกับเรามากๆเลยก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราอยากจะฝึกเรื่องนี้หรือว่าอยากจะสร้างภูมิคุ้มกันตรงนี้เพิ่มเติมนะคะก็ฝึกไปด้วยกันเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังจะประโยชน์สักข้อ2ข้อหรือมากกว่านั้นก็คือดีใจทั้งหมดนะคะเอาไว้ฟังกันเพลินๆเนาะคีย์เวิร์ดแรกนะคะที่เราจะมาคุยกันก็คือเบิร์นเอาท์นัดก็จะได้รับคำถามบ่อยๆเหมือนกันว่าเรารู้สึกเบิร์นเอาท์เนี่ยทำยังไงดีทำยังไงถึงจะแก้เบิร์นเอาท์ได้ตอนนี้รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะอยู่เฉยๆไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงซึ่งนอกจากเราจะได้ยินคำถามเหล่านี้บ่อยนัดก็เคยเบิร์นเอาท์มาก่อนเหมือนกันจากการทำงานคอนเทนต์มา8 ปีนัดเคยเบิร์นเอาท์ไปทั้งหมด2 ครั้งซึ่งทั้ง2 ครั้งเนี่ยก็แก้ผ่านมาได้จนตอนนี้โอเคทุกอย่างปกติแหละแต่ว่าถ้าเกิดลองมองย้อนกลับไปเนี่ยนัทรู้สึกว่าความเบิร์นเอาท์ต้องดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไรซึ่งนัทลองสังเกตแล้วว่าทั้ง2 ครั้งที่นัทเบิร์นเอาท์เนี่ยมันเกิดจากการที่เราทำอะไรจำเจเราทำอะไรก็ตามแต่นี่แหละเยอะเกินจนเราไม่มีเวลาคุยกับ inner self เลยขีดเส้นใต้ inner self นะคะคำว่า inner self ส่งผลกับคำว่าเบิร์นเอาท์มากนับเป็นคนที่จะชอบมองว่าตัวเราเนี่ยมีแฝดอีกคนหนึ่งเสมอซึ่งในทุกๆวันในการใช้ชีวิตเนี่ยเราจะต้องมีเวลาได้คุยกับเขาบ้างนะคะแบบสื่อสารกันภายในว่าโอเควันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกยังไงบ้างวันนี้โอเคไหมวันนี้เครียดไหมวันนี้เหนื่อยไหมแล้วก็บางทีเวลาที่เราอยากจะทำอะไรแพชชั่นใหม่ๆเราเกิดขึ้นความขยันเราเกิดความขี้เกียจเราเกิดบางทีมันก็เกิดจาก inner self ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ช่วงที่เราเบิร์นเอาท์เนี่ยเราก็มาจับสังเกตได้ว่าเพราะเราทำอะไรเยอะเกินจนเราไม่ได้คุยกับ inner self เลยเราทำงานกันไม่เป็นทีมเลยคืออาการของการเบิร์นเอาท์ของนัทเป็นเหมือนกันทุกรอบคือมือสามารถทำอะไรได้ทั้งวันตัดต่อคลิปได้ถ่ายคลิปได้ทำอะไรได้ตลอดทั้งวันแต่ว่าภายในใจของเราเรามีความสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามตลอดว่าทำไปทำไมสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าไม่เห็นจะรู้สึกดีตรงไหนเลยทำไปทำไมแต่มือก็ยังทำอยู่เพราะว่ามันเป็นงาน
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปประมาณเดือน2 เดือนรู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเลยแต่ก่อนที่มันจะไปถึงจุดเนี้ยจุดที่เรารู้สึกว่าเราทำไปทำไมเนี่ยก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีสัญญาณมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าทำงานเยอะทำอะไรเยอะมีอะไรในมือเยอะจนเราละเลยกับการพูดคุยแฝด inner self ของเราทำให้แบบเหมือนแฝดพยายามจะบอกว่าถ้าเกิดทำงานนี้เสร็จแล้วอ่ะไปหาอะไรอร่อยๆกินกันไหมร้านที่นัดเคยเซฟไว้อะไรเงี้ยหรือว่าเราไปเที่ยวที่นี่กันไหมนัดก็เซฟไว้ตั้งนานแล้วนี่หลังจากโปรเจกต์นี้เสร็จอะไปกันไหมกายหยาบเนี่ยสัญญาว่าจะไปแต่พอทำงานนั้นเสร็จจริงๆอะไม่เคยไปเลยสัญญาอะไรกับตัวเองไว้ไม่เคยทำให้เขาเลยขนาดวันเกิดตัวเองยังรู้สึกว่าอยากจะให้มันผ่านไปไวๆเพราะว่าวันนั้นมีส่งงานแต่ไม่อวยพรวันเกิดแฝดข้างในเลยว่าทำได้ดีมากเลยนะอดทนได้ดีมากเลยนะวันนี้แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะไม่พูดเลยไม่รู้สึกวันเกิดคือวันเกิดเลยอย่างเงี้ยอินเนอร์เซลเราก็คงรู้สึกว่านั้นไม่อยู่แหละ เขาก็เลยหายออกไปเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ได้ดีที่สุดแล้วก็แก้ได้ทั้ง2 ครั้งที่นัดเบิร์นเอาท์ไปก็คือเราต้องอยู่นิ่งๆอยู่ให้นิ่งที่สุดแบบไม่มีอะไรต้องคิดในหัวแล้วก็ให้เวลาเราอะได้คุยกับ inner self ว่าโอเคนัดอยากทำอะไรนัดอยากไปกินอะไรมีอะไรที่นัดอยากทำอีกไหมแล้วเราก็พาเขาไปทำนะคะหลังจากที่เราทำอย่างนั้นเรื่อยๆตามใจเขามากขึ้นสักนิดนึงเรื่อยๆเดี๋ยวตัวตนเราก็จะกลับมาแล้วความเบิร์นเอาท์มันก็จะหายไปนัดทำอย่างนี้ทั้ง2 ครั้งมันก็สามารถช่วยได้ทั้ง2 ครั้งนะคะแต่หลังจากที่สังเกตทั้งครั้งที่1และครั้งที่2ครั้งที่2เริ่มกู้ยากกว่าครั้งที่1ใช้เวลานานกว่าใช้ทรัพยากรเวลาเยอะกว่าใช้การพูดอ่านหนังสืออะไรที่แบบต้องโถมเข้าตัวเองเยอะขึ้นมากกว่ารอบที่1พอเราตระหนักได้ตรงนี้เราก็จะเริ่มสร้างกฎให้ตัวเองตอนนี้นะก็มีกฎให้ตัวเองว่าจะไม่ให้เวลาใครถ้ายังไม่มีเวลาให้ตัวเอง inner self จะต้องมาก่อนถ้ามีเวลาจะต้องได้คุยกับตัวเองก่อนแล้วค่อยออกไปทำอย่างอื่นนะคะจะเป็นประมาณนั้นพอยึดหลักกฎตรงเนี้ยกฎเล็กๆตรงเนี้ยได้เรารู้สึกว่าเราก็ดีขึ้นเราแบบปฏิเสธคนเก่งขึ้นนิดนึงแล้วก็ตามใจตัวเองมากขึ้นอีกหน่อยเพราะว่าเรากลัวที่มันจะเป็นแบบนั้นอีกแล้วเราก็กลัวด้วยว่ามันจะกู่ไม่กลับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังเบิร์นเอาท์อยู่บางทีการได้คุยกับ inner self ก็อาจจะสามารถช่วยได้นะคะพาเขาไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำบ้างให้วันหยุดชี้หน่อยคีย์เวิร์ดต่อมานะคะที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบคำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือทำยังไงดีให้สามารถเลิกเปรียบเทียบได้รู้ว่ามันไม่ดีนะแต่มันก็ยังรู้สึกอยู่อะไรแบบเนี้ยซึ่งนัดมีวิธีแก้ เป็นวิธีแก้ส่วนตัวที่รู้สึกว่าใช้เองแล้วดีมากนะคะก็คือให้ inner self ช่วยแฝดของเราอีกคนนึงมีประโยชน์มากในทุกๆการสื่อสารในหัวเวลาที่นัดรู้สึกแบบเกิดเปรียบเทียบขึ้นมารู้สึกว่าทำไมตัวเองไม่เก่งทำไมเราทำงานไม่สวยเท่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ย inner self ชีจะออกมาแล้วชีก็จะเริ่มพูดจากวนประสาทให้เราอะหายอย่างเช่นเคสนี้ก็คือนัดอะอยู่ของนัดดีๆเลยนะเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรไปปกติแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนชอบตาม account IG ที่เป็นแบบตากล้องคนถ่ายรูปสวยๆคนถ่ายวิดีโอสวยๆของชาวต่างชาติเยอะๆอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆสมองมันก็รู้สึกว่าทำไมฉันถ่ายคลิปไม่สวยเลยอยู่ดีๆก็รู้สึกเปรียบเทียบไปเลยแกะเชื่องโยมในหัวเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะคะแต่ว่า inner self ชีก็จะเข้ามาแล้วชีก็จะเริ่มกวนประสาทว่าได้นัดชอบเปรียบเทียบใช่ไหมนั้นนัดก็ไปฝึกตัวเองให้ถ่ายคลิปสวยให้ได้เท่า account A นี่โอเคไหมแล้วพอหลังจากที่นัดถ่ายสวยได้เท่า account A แล้วนัดยังหยุดไม่ได้นะนัดจะต้องไปต่อนัดจะต้องถ่ายที่สวยเท่ากับค่ายหนัง B ไปเลยแต่ยังไม่สุดอีกนัดจะต้องทำมากกว่านั้นถ้าเกิดถ่ายสวยเท่าค่ายหนัง B ได้แล้วนัดจะต้องถ่ายแล้วก็เอาไปสู้กับหนังที่ได้ออสการ์ด้วยนะต้องถ่ายให้สวยเท่าเขาเลยนะชอบเปรียบเทียบนี่โอเคไหมอย่างเงี้ยกวนประสาท กวนประสาทให้สุดก็คือเคยพูดใส่ตัวเองว่าอยากแข่งนักก็ไปแข่งโอลิมปิกแล้วพอเรารู้สึกได้ถึงแบบนั้นว่าโอ้โหแข่งกับ A เสร็จต้องไปแข่งกับ B ต่อแล้วก็ต้องไปแข่งกับ C อีกมันมีอีกหลายขั้นมากเลยนะกว่าเราจะได้เป็นแบบจุดสูงสุดของสิ่งที่เรากำลังเปรียบเทียบอยู่อ่ะมันก็จะทำให้เราตระหนักได้ว่าทุกสายงานทุกรูปแบบการใช้ชีวิตเหนือฟ้ายังมีฟ้าคนเก่งมีเต็มโลก 1,100 ล้านคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสู้กันจริงๆเมื่อไหร่มันจะจบสิ้นเมื่อไหร่มันจะมีจุดสิ้นสุดเพราะฉะนั้นคนเดียวที่เราจะสู้ได้คนเดียวที่เราจะแข่งได้คือตัวเราเองเท่านั้นเนี่ยนะก็จะอยู่ดีก็จะสละตะแล้วก็คิดได้แบบนั้นนะคะ
อะไรก็ตามที่รู้สึกเปรียบเทียบขึ้นมาก็จะเริ่มมีสเต็ปกวนประสาทอันนั้นขึ้นมา แล้วก็จะค้นพบว่ามันไม่สิ้นสุดจริงๆเพราะฉะนั้นแข่งกับตัวเองเปรียบเทียบกับตัวเองดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาก้าวที่1ของเราไปเทียบกับก้าวที่100ของใครหรือถึงแม้ว่าเราจะเป็นก้าวที่100แล้วก็ยังมีก้าวที่ 1,000 100,000 1 ล้าน10 110 ล้านอยู่ดีคีย์เวิร์ดข้อต่อมาก็คือการตัดสินใจคำถามที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่แน่ใจว่าเราตัดสินใจสิ่งนี้ถูกไหมเราไม่แน่ใจว่าเราเลือกทางนี้ถูกไหมหรือว่าเลือกอีกทางหนึ่งถูกมากกว่าเรากลัวเลือกผิดเรากลัวเลือกพลาดเราควรตัดสินใจยังไงดีนับเป็นคนที่เคยมีความคิดเหมือนกันว่าชีวิตเรามันต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาในทุกการตัดสินใจไม่ว่าช่วงไหนของชีวิตเรามักจะเดาถูกว่าเราเลือกทางถูกเสมอเนี่ยถ้าเกิดถึงจุดที่ตัดสินใจนะแล้วมันมีทาง A กับทาง B แล้วก็แบบหลังจากที่พิจารณาเรียบร้อยแล้วมันจะเป็น A ที่เป็นถูกกับ B ที่เป็นผิดแล้วเราจะเลือกอันที่เป็น A ถูกแต่ว่าเคยไปอ่านอินฟูคนหนึ่งที่เขาแชร์ใน TikTok มานะคะเขาถามว่าทำไมเราถึงรู้ว่าอันนี้คือการตัดสินใจที่ถูกเธอเคยวาร์ปไปการตัดสินใจที่ B หรอแล้วรู้ว่ามันผิดก็ไม่เราไม่เคยวาร์ปไปจริงๆในทุกการตัดสินใจที่จะมี2ขาเสมอการที่เราเลือกอะไรก็ตามไป1อันทำไมเราถึงให้คำจำกัดความว่าสิ่งที่เราเลือกเป็นสิ่งที่เราถูกหรือผิดและอีกอันนึงจะเป็นขั้วตรงข้ามทำไมเราถึงชอบย้อนนึกกันว่าตอนนี้ตัดสินใจ A แล้วแต่มันไม่ค่อยเวิร์กเราน่าจะไปตัดสินใจ B มากกว่าแล้วรู้ได้ไงว่า B มันจะเวิร์กเราเคยวาร์ปไปหรอก็ไม่ตอนนี้นะก็เลยรู้สึกว่าในทุกๆการตัดสินใจchoice ก็คือ choice ทางเลือก2อันก็แค่ทางเลือกที่1และทางเลือกที่2ไม่ว่าเราจะเลือกอันไหนไปแล้วเราดำเนินชีวิตไปแล้วมันไม่มีคำว่าถูกในเส้นที่เราเลือกและก็ไม่มีคำว่าผิดในเส้นที่เราเลือกไม่ว่าจะเลือก A หรือเลือก B ยังไงมันเจอปัญหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลือกอันไหนเราก็ต้องแก้ให้ดีที่สุดอยู่ดีลองย้อนมองกลับไปว่าสมมุติว่านัทกำลังต้องตัดสินใจในชีวิตว่านัทจะทำช่องหรือว่านัทจะไปเรียนดีนัทก็เคยคิดนะว่าถ้าเกิดสมมติตอนนั้นนัทไปเลือกทางที่เป็นเรียนตอนนี้นัทจะเป็นยังไงมันจะเป็นทางที่ผิดไหมหรือเราจะรู้สึกว่าเราน่าจะเลือกเป็นยูทูบเบอร์มากกว่าซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้เราก็มีความสุขในเส้นทางที่เราเลือกแต่แน่นอนว่าเราก็แก้ปัญหาในเส้นทางยูทูบเบอร์เยอะมากกว่าที่มันจะได้แบบลงตัวอะไรแบบนี้หรือว่าจริงๆถ้าเกิดตอนนั้นเราเลือกไปเรียนโทเราอาจจะกำลังเรียนอยู่ตรงไหนหรือทำสายอาชีพอะไรที่เราแฮปปี้อยู่ก็ได้เพราะเราก็คงจะพยายามทำทุกอย่างให้สิ่งที่เราเลือกมันเวิร์กเอาเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเวลาเราตัดสินใจอะไรยากๆมันไม่มีคำว่าเลือกถูกหรือเลือกผิดเราแค่แบบรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ตัดสินใจเลือก1อย่างแล้วก็ทำ1อย่างที่เราเลือกนี่แหละให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าพูดใส่ตัวเองเลยว่าเราเลือกผิดมันไม่มีถูกไม่มีผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วต่อไปนะคะเป็นคีย์เวิร์ดของคำว่าอิจฉารู้สึกว่าคนอื่นเก่งไปหมดแบบทำไมชีวิตเขาน่าอิจฉาขนาดนี้อะไรเงี้ยเราจะจัดการความรู้สึกตรงนี้ยังไงดีจะสร้างภูมิคุ้มกันยังไงดีความรู้สึกอิจฉาเป็นสิ่งที่เราสามารถแวบขึ้นมาได้นะคะเราจะห้ามมันยังไงinside out ยังมีเลยinside out มีหรือเปล่าเนาะนักก็อิจฉาเหมือนกันใครไม่เคยอิจฉาบ้างแต่ว่าสิ่งที่มันจะตามมากับความอิจฉาคือข้อจำกัดทางความคิดซึ่งนัทอยากระวังเรื่องนี้มากๆมันจะมีเคสหนึ่งของตัวเราเองนี่แหละที่แบบเห็นได้ชัดมากๆเรื่องของความอิจฉานะคะคือนัทเล่น TikTok แล้วก็ไปฟอลช่องต่างประเทศอะไรเนี่ยแหละซึ่งจะมี TikToker ท่านหนึ่งที่ต่างประเทศยอดฟอล10 ล้านเลยนะคือนัทชอบเรื่องการตัดต่อแล้วก็โปรดักชันของเขาเพราะนัทรู้สึกว่าโอ้โหทำไมช่องนี้คือเป็นแนวแต่งหน้าแต่โปรดักชันสวยมากการใส่เพลงการใส่ทรานซิชันคือมันเวอร์วังอลังการมากแล้วก็แบบเขาทำสุดทุกคลิปสุดๆไปเลยนักก็เลยอิจฉาโอ้โหทำไมคลิปสวยอย่างนี้คิดเลยว่าอย่างเงี้ยทีมต้องใหญ่แน่เลยจะต้องมีทีมโปรดักชันแน่เลยมันเลยสามารถทำคลิปแนวตั้งที่ดูอลังการงานสร้างได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ยเราทีมเล็กนิดเดียวไงมีไม่กี่คนก็เลยรู้สึกว่าน่าอิจฉาจังถ้าเกิดมันมีทีมใหญ่อย่างนั้นเราก็คงทำได้บ้างเนาะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งนักก็ตามไปเรื่อยๆจนมีอยู่มาวันหนึ่งก็ช่องเดิมนี่แหละเขาลง behind the scene ซึ่งมันทำให้นัดได้รู้ว่าคลิปทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยเขาทำเองคนเดียวเขาตั้งไฟเองเขาจัดฉากเองเขาแต่งหน้าเองทำ transition เองแถมมีลูกอีกต่างหากtime management กับสกิล multitasking ต้องเก่งแค่ไหนคือแบบโอ้โหแต่ความรู้สึกที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือฉันนี่มันเป็นคนที่คับแคบทางความคิดเหลือเกิน
เรามโนเราตีต่างไปเองว่าผลลัพธ์ที่มันได้มาอย่างเงี้ยเขาจะต้องมีทีมใหญ่แน่เลยเขาจะต้องมีคนช่วยแน่เลยแต่กลับกลายเป็นว่าความจริงแล้วเขาสามารถทำเองได้ตัวคนเดียวได้นักเลยรู้สึกว่าตัวเองแบบทำไมคิดแคบขนาดนี้พอนัดคุยนัดเชื่อกับตัวเองไปแล้วว่าถ้าเกิดอยากจะทำคลิปสวยแบบเนี้ยต้องมีทีมใหญ่ซึ่งความจริงมันไม่ใช่แต่มันเป็นข้อจำกัดทางความคิดของตัวเราเองที่เราคิดออกแค่นั้นอะเราก็รู้สึกว่าเอาใหม่ฉันจะต้องจัดการระบบความคิดตรงนี้ตัวเองใหม่ให้ได้เพราะนาคิดว่าความคิดตรงนี้มันสำคัญนะถึงเราจะไม่ได้พูดไม่ได้คอมเมนต์ใครออกไปตรงๆแต่ว่าสมองเราได้ยินเสียงในหัวเราได้ยินเสียงในหัวเราสำคัญนะเพราะฉะนั้นถึงเราจะไม่ได้พูดออกไปแต่ว่าถ้าเราแบบไปรู้สึกว่าคนเนี้ยได้งานเพราะโชคดีแน่เลยคนเนี้ยได้ตำแหน่งนี้เพราะว่าเป็นเด็กเส้นแน่เลยถึงเราจะไม่ได้พูดออกไปแต่ในหัวเราได้ยินนะซึ่งเขาจะโชคดีไหมหรือเขาจะเป็นเด็กเส้นไหมไม่รู้เราไม่รู้มีแต่เจ้าตัวเท่านั้นที่จะรู้แต่นัดพยายามที่จะฝึกเลยว่าไหนนัดลองมาคิดใหม่ซิว่ามันจะมีทางไหนที่จะเป็นไปได้บ้างที่เราจะได้งานนี้หรือว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้ไหนคิดใหม่ให้ชื่นใจหน่อยสิ เราก็จะเริ่มนึกแล้วโอเคเขาอาจจะอ่านหนังสือหนักมากก็ได้เขาถึงสอบติดที่นี่หรือเขาอาจจะแบบอดหลับอดนอนเพื่อไปทำพอร์ตฝึกงานส่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นักเลยรู้สึกว่าความอิจฉาที่เรามีต่อคนอื่นไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แต่นักกลัวว่ามันจะเกิดข้อจำกัดทางความคิดนักก็เลยพยายามที่จะคิดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ฝึกสมองให้มันสามารถรับรู้ความเป็นไปได้ในหลายๆทางซึ่งเรื่องนี้สามารถส่งผลต่อภูมิคุ้มกันทางใจโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครมาบอกว่าเราได้งานเพราะโชคช่วยหรือคิดว่าเราเป็นคนแบบนี้โดยที่เราไม่ได้เป็นเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาจะนึกออกแบบนั้นก็ไม่เป็นไรเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็เราไปทำเรื่องนั้นต่อดีกว่าเราก็เลยว่าการที่เราสามารถรับรู้สภาวะอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็ลองที่จะทำแบบฝึกหัดกับเขามันก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยคีย์เวิร์ดต่อไปก็คือกังวลกับสิ่งใหม่กังวลกับสิ่งใหม่ก็จะเป็นคือเราไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่อยากทำแต่เราไม่ยอมพาตัวเองไปทำสักทีเพราะเราแบบกังวลอะไรเงี้ยซึ่งความแบบไม่กล้าทำกังวลไม่ยอมออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองบางทีมันก็อาจจะเอฟเฟกต์ให้เรารู้สึกอะไรอย่างอื่นทางใจเพิ่มเติมได้นะคะอย่างเช่นพอเราไม่กล้าลองไม่กล้าทำใช่ไหมมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเปรียบเทียบได้หรือบางทีก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่างเปล่าไปเบิร์นเอาท์ได้แบบรู้สึกไม่มีไฟอะไรเงี้ยหรือมันอาจจะเอฟเฟกต์ไปถึงคีย์เวิร์ดคำว่าอิจฉาคนอื่นที่เก่งกว่าอะไรเงี้ยนั่นก็เลยว่าคีย์เวิร์ดไม่กล้าลองทำเนี่ยมันสามารถเอฟเฟกต์ได้หลายอย่างอยู่นัดไปฟังพอดแคสต์คลิปหนึ่งมาของฝรั่งนะคะเลยนัดแปะคลิปไว้ให้ซึ่งมันดีมากแล้วเนื้อหาน่าสนใจมากเพราะว่าเขาคุยเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงชอบผัดวันประกันพรุ่งกับความฝันของตัวเราเองสรุปสั้นๆก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องใหม่อะค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเสมอก็คือเราจะกลัวเราจะกังวลเราจะรู้สึกไม่มั่นใจยังไงมันก็มาอยู่แล้วซึ่งพอสมองเราจับได้ว่าเฮ้ยการทำอะไรใหม่ๆแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นสมองของเราค่ะก็เลยอยากจะพาเราหนีเพราะสมองเรารู้สึกว่าไอ้แบบก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยมันเกิดความไม่มั่นใจความกลัวเยอะมากเลยชีอยากจะพาเราหนีสมองจะชวนเราไปทำอะไรอย่างอื่นที่เขารู้สึกว่ามันคอมฟอร์ตกว่าสมองเราขี้โอ นั่นแหละเพราะฉะนั้นสมองก็เลยจะชวนเราไปดูซีรีส์สมองจะชวนเราไปถ่ายโทรศัพท์ก็คือเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอยากทำตามความฝันนะแต่ว่าไม่ทำสักทีผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไปดูซีรีส์ตามที่สมองชวนไปเล่นโทรศัพท์ตามที่สมองชวนสมองมันก็จะเริ่มจำไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะก้าวข้ามไปทำอะไรใหม่ๆมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นการตัดวงจรสมองขี้โอของเราให้ได้ไวที่สุดก็คือทำไปเลยเรื่องอะไรก็ได้ที่เราชอบผัดวันประกันพรุ่งทำไปเลยสมมติว่าผัดวันประกันพรุ่งเรื่องตอบเมลลูกค้าอยู่ดีก็เปิดคอมมาแล้วก็ทำไปเลยห้องรกมากไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีถือเสื้อเก็บขึ้นมาชิ้นหนึ่งเลยการเริ่มแบบกระทันหันโดยที่เรายังไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าผลที่มันออกมามันจะสวยหรือไม่สวยสมองเราจะตกกระจายนะคะแล้วก็ไม่ทันแล้วหลังจากนั้นสมองมันก็จะปรับตัวได้มากขึ้นว่าที่เรากลัวที่เราไม่มั่นใจกับเรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวนี่นาหลังจากที่ทำไปแล้วเขาก็จะจำอะไรตรงนี้มากขึ้นนะคะแล้วสมองชีก็จะเริ่มปรับตัวมากขึ้นว่าไอ้ความรู้สึกไม่มั่นใจกังวลเวลาจะก้าวออกไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นภัยนี่นาเพราะฉะนั้นเราก็จะทำเรื่องอะไรใหม่ๆออกจากคอมฟอร์ตโซนได้ง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือแค่เริ่มไปเลยแล้วก็อย่างที่อยากแชร์นะรู้สึกว่าน่าจะรีบทำถ้าเกิดเรามีความชอบเรื่องนั้นและอยากลองทำนะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยเวลาให้ผ่านไปเรื่อย
บางทีตื่นมาวันนึงเราอาจจะไม่แคร์เขาแล้วก็ได้นัดว่าการเริ่มมันน่ากลัวแหละแต่ว่าสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าคือความเสียดายถ้าเกิดเราลองทำแล้วมันไม่เวิร์กมันก็จะเสมอตัวแต่ถ้ามันเวิร์กถ้าทำแล้วมันดีมากเลยล่ะไม่อยากพาตัวเองไปดูหรอว่าเราจะเปล่งประกายแค่ไหนคีย์เวิร์ดข้อต่อมานะคะก็คือรู้สึกไม่เก่งแบบรู้สึกเก่งน้อยที่สุดในห้องรู้สึกตัวเองไม่เก่งเลยไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะไรแบบเนี้ยสำหรับพาร์ทแรกที่เราคิดว่าตัวเราเองไม่เก่งอาจจะเพราะว่าสิ่งที่เราถนัดหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเก่งมันเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาที่สุดเรื่องหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดมันเป็นสิ่งที่เราทำเสร็จเร็วที่สุดเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันชีวิตประจำวันมากที่สุดจนเราไม่คิดว่านั่นคือเรื่องที่เราถนัดหรือเปล่าหรือว่าเรื่องที่เราถนัดเรื่องที่เราเก่งมันไม่ได้แบบรู้สึกว่ามีคำจำกัดความมากพอจนคนไม่ค่อยพูดถึงหรือเปล่าเราเลยรู้สึกว่าเราไม่เก่งอะไรเลยอย่างเช่นนับถือเพื่อนคนหนึ่งมากที่แบบเขาทำอินฟูเนี่ยแหละแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเขาสามารถเข้าได้กับทุกคน ไม่ว่าจะอายุรุ่นตายายคนวัยทำงานเพื่อนด้วยกันเองรุ่นน้องหรือแม้แต่เด็กตัวเล็กๆทุกคนชอบเขาหมดเขาสามารถต่อบทสนทนาสามารถทำให้บรรยากาศในห้องตรงนั้นมันดีขึ้นได้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติมากเราก็รู้สึกว่านี่คือความสามารถพิเศษไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทักษะตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเก่งในเรื่องนั้นมากๆแต่นักก็เข้าใจว่าแล้วมันจะให้ระบุเป็นอาชีพอะไรเป็นอาชีพนักพูดเก่งเหรอหรือยังไงมันก็เลยทำให้บางทีเราไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าเราเก่งเรื่องนั้นอย่างนัดก็นับถือคนที่ทำอาหารเป็นมากๆเพราะรู้สึกว่าทำได้ยังไงทำไมถึงสามารถใส่วัตถุดิบอันนู้นอันนี้ออกไปกับปริมาณแล้วมันออกมาอร่อยได้อะไรเงี้ยรู้สึกนับถือคนทำอาหารเป็นมากแต่สำหรับเขาอาจจะรู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่ปกติธรรมดามากที่สุดที่เขาทำประจำวันแล้วหรือเปล่าแต่สำหรับคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องปกตินะ สำหรับคนอื่นมันคือความสามารถพิเศษซึ่งส่วนใหญ่แล้วบางทีที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งเพราะว่าเราอาจจะมองหาว่าเรามี hard skill อะไรบ้างที่เราจะพูดได้ว่าเราเก่งแต่บางทีเราไม่จำเป็นต้องเก่ง hard skill ก็ได้ค่ะนั่นก็ไม่มี hard skill เลยสักอย่างกีฬาก็ไม่เก่งภาษาก็ไม่ได้เก่งสุดเครื่องดนตรีเล่นไม่ได้สักอย่างร้องเพลงไม่เพราะแสดงไม่ได้ปัญญาไม่ได้เป็นเลิศแข่งวิชาการไม่ได้แต่เราอาจจะเป็นแบบ soft skill อย่างจดโน้ตอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มีระบุเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกันว่าการจดโน้ตเก่งเป็นความเก่งแบบนึงแต่ว่าเราก็ลอง explore ลองทำคอนเทนต์ลองทำงานอะไรมาเรื่อยๆจนเราก็เพิ่งมาค้นพบว่าsoft skill เล็กๆของเราความชอบเล็กๆของเราที่เราแบบทำเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับคนอื่นเราก็เลยแบบสามารถต่อยอดจากเรื่องนี้ได้เราเชื่อว่าทุกคนถนัดและเก่งในบางเรื่องอยู่แล้วแต่แค่บางทีเรารู้สึกว่ามันง่ายเราก็เลยไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาความชอบหรือความถนัดของเราไปเทียบกับใครจนรู้สึกว่ามันไม่น่านับและถึงจะไม่มีใครมาระบุหรือคอนเฟิร์มให้เราก็สามารถชมตัวเองด้วยตัวของเราเองได้เลยแล้วก็จะมาอีกพาร์ทหนึ่งนะคะเรื่องของความไม่เก่งพอที่อันนี้ไม่ใช่ตัวเราแล้วแต่อาจจะเป็นความรู้สึกของคนอื่นที่บอกเราว่าเรายังไม่เก่งพอเรายังไม่เหมือนลูกบ้านนู้นลูกบ้านนี้อะไรเงี้ยนัดไปเจอบทความอันนึงมาใน IG นะคะแล้วนัดแบบเก็บไว้ในใจมากนัดรู้สึกดีใจมากที่ได้อ่านประมาณว่าความคิดของคนอื่นเราไม่สามารถรับผิดชอบได้เจ้าตัวต้องรับผิดชอบเองอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเราอยากจะเป็นน้องใหม่หรือแบบรู้สึกว่าตัวเองเก่งน้อยในสายงานอะไรใหม่ๆก็ตามที่เราอยากลองทำใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งการที่จะรู้สึกไม่เก่งเป็นเรื่องที่โอเคมากสำหรับนัดนะเพราะว่าการที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเป็นสิ่งที่ดีแล้วด้วยซ้ำและการที่เรารู้สึกยังไม่เก่งนี่แหละก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันใครมันจะไปเก่งแต่วันแรกที่เข้าไปทำซึ่งถ้าเกิดเราอยากทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครอย่างเช่นแบบอยากแต่งตัวอยากลองทำอันนั้นอยากลองสมัครอันนี้เราสามารถรับผิดชอบความคิดความรู้สึกในหัวตรงนั้นได้เลยแต่เราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบความนึกคิดของคนอื่นอย่างเช่นตัวอย่างที่นัดอ่านมาก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นคนชอบแต่งตัวมากๆเลยคือเป็นคนชอบแต่งตัวโดยพื้นฐานอยู่แล้วเขาก็เลยจะมีอ c เซสซอรี่อะไรเงี้ยที่มันดูเอ็กซ์ตร้ากว่าปกติที่เราเคยเห็นเขาอยากแต่งแบบนี้มากแต่เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาแต่งตัวแบบเนี้ยจะทำให้คนข้างๆรู้สึกด้อยกว่ารู้สึกแบบเราแต่งตัวเยอะขนาดนี้เราจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีหรือเปล่าเราแต่งตัวแบบนี้แล้วเราจะดูอวดรวยในสายตาเขาไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วสรุปก็คือผู้หญิงคนนี้ก็เลยลดการแต่งตัวให้น้อยลงแต่แบบจิตแพทย์ก็ให้คำปรึกษามาว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปรับผิดชอบความรู้สึกใครเพราะว่าเจ้าตัวจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง
อย่างเช่นถ้าเกิดคุณชอบแต่งตัวดีแล้วคุณไปอยู่ในวงสังคมไหนหรืออะไรยังไงเดินผ่านใครอะไรยังไงเขาจะคิดยังไงเขาจะคิดว่าคุณสวยคุณขี้อวดบางคนอาจจะคิดว่าแปลกเขาจะต้องรับผิดชอบและดูแลความคิดของเขาเองนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณเพราะฉะนั้นอยากแต่งอะไรแต่งหรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเก่งน้อยที่สุดในห้องเราแบบเพิ่งเป็นเด็กใหม่ยังทำคลิปไม่ได้เก่งมากแต่ก็อยากลองที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถรับผิดชอบความรู้สึกในการอยากทำคลิปแบบไม่เดือดร้อนใครตรงนั้นไปได้เลยเพื่อที่จะได้ฝึกตัวเองใช่ไหมแต่มันก็จะมีความคิดเห็นอื่นๆของคนอื่นเหมือนกันว่าอุ๊ยทำอะไรอ่อนจังคลิปไม่สวยเลยพูดแปลกๆอยากทำบ้างจังอุ๊ยเขากล้าหาญมากเขาจะต้องรับผิดชอบความคิดตรงนั้นให้ได้ไม่ใช่หน้าที่เราก็แค่ทำดีที่สุดในเรื่องราวของเราไปนี่เลยค่ะนี่ก็เลยจะเป็นคีย์เวิร์ดทั้งหมดที่เรามีมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะคะแล้วก็จากแบบฝึกหัดที่ลองทำมาก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางใจได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็จะฝึกต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์อะไร108อย่างที่เราต้องเจอในทุกๆวันเนาะแต่เหมือนเดิมค่ะหวังว่าคลิปนี้จะฟังสบายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีแบบฝึกหัดทางใจอื่นๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์แบบพูดคุยเล่ากันใต้คลิปได้เลยเพราะว่านาก็ชอบลงไปอ่านเหมือนกันแล้วมันรู้สึกว่าด้านล่างเป็นพื้นที่ห้องสมุดเล็กๆของช่องเราแล้วเพื่อนๆคนอื่นก็ชอบอ่านเหมือนกันขอบคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ